ยินดีต้อนรับผู้ติดตามที่รักกันเชลังไรเลยอีดฟิล์มหวังว่าทุกท่านใช้บังปันวิดีโอเรื่องดอนนี้กับขณะที่ให้มากที่สุดดึกขับคุณครับดังนั้นในประจำละงิวไปนาที่สุดท้ายคาดการณ์ว่าอาจจะมีพายุฝนฟ้ากันงรูในเรื่องมาเก็มเปรตใส่ที่อันวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่น้ำตุลาคมดูดไทยซัมเบอร์66พายุเวลานี้จะมีฝนตกชุกเก็บพริมาอันมากก็ได้มีความเสี่ยงที่เช็คกิดลูกเก็บขนาดกลางไกลลักนาได้หิลเมริงไอลาฟันขนาดมากพายุลูกนี้จะรุนแรงขึ้นฟ้ากตาวันตะขังเปรตใส่ที่อเด็กฟ้าบริมพายาอินุงคลำเสียดึงวันจันทร์ตั้งไงความระมัดระวังกับยังกิงกอดียชฟ้าบริมพายาอินวังคลำเสียดึงยังที่เพิ่มเบก